สวัสดีครับพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้นะครับกับสีผ้าพี่น้องไปตกปลาคือเก่านะครับตกปลาทะเลคือเก่านะครับกับมื้อนี้นะครับน่าสิไปหาดแสงจันทร์นะครับหาด PMY นะครับมื้อนี้นะครับว่าสิไปตกปลาเห็ดโคนเล็ดนะครับมื้อนี้แต่ว่านี่กับบ่ายกลัวาแล้วนะครับน้ำน่าสิลงในจากหน่อยบ่รู้ว่าสิได้บ่ได้ครับเดี๋ยวจังไดไปติดตามมึงครับผมว่าได้หรือบ่ได้ไปติดตามกันเลยครับผมใช่ครับใช่ใช่เข้าฟังครับพี่น้องแนวที่สี่มาแล้วครับนะครับเดี๋ยวสีร่องเอาเบ็ดเบอร์6ลงเบิ้งนะครับตะกี้เบอร์4นะครับมาครับลองเบิ้งครับไปดิดูนะครับดูครับถังกระเพราของเรานะครับนะครับใหญ่มากไม่มีปลากินเลยนะพี่น้องไม่มีปลาตอดเลยนะครับเดี๋ยวลองมาฟังให้หนีบ้างครับ
กล่องกันพี่น้องจะชี้ลงไปนี้นะครับมาที่นี่ย้ายที่ดึกไก่พวดดึกมาถึงป่านะครับนี่4 คนนะครับรอบนี้ได้4 คนคือป่าเนี่ยมันสิตอดอยู่เรื่อยๆนะครับถ้าแสดงว่าฐานบ่ตอดนะครับก็คือแสดงว่าเงียบนะครับก็สิได้ดึงขึ้นมาใส่เงียใหม่แน่ดูแน่จักหน่อยนะครับเพราะว่ากุ้งเขามันเนื้ออ่อนเนาะป่าตอด2-3 บาทก็ไปแล้วนะครับรอบนี้มา2นะครับปลาทูครับปลาทูรอบนี้
เอาละครับผมพี่น้องก็มาฮอดบ้านแล้วนะครับก็เดี๋ยวเฮามาเบิ่งผลงานกันนะครับมื้อนี้ว่าเฮาสิได้หลายปานใดนะครับนี่คือผลงานเฮานะครับข้างในนะครับมีติดปูมาพร้อมตัวหนึงนะครับ มานะครับนี่นะครับก็ได้ประมาณ10 กว่าตัวนะครับปลาเห็ดโคนนะครับข้างตะเภานะครับโอเคนี่คือกุ้งเฮานะอันนี้กุ้งซื้อมา90 บาทนะครับตกไปมันเปิดประมาณ10 บาทนี่แหละ นี่นะครับสำหรับผลงานมื้อนี้นี่เลยเห็ดโคนนะครับข้างตะเภาโอ้เห็ดโคนกันเอาการอยู่ตัวนี้ครับมื้อนี้มันจะตัว7 ตัวนะครับมีข้างตะเภาอีกนะครับไปกับปูตัวหนึ่งมาแล้วครับผมนี่คือต้มยำปลาข้างกะเพรานะครับเมนูเฮามื้อนี้นะครับ